สวัสดีครับนี่คือรายการออคัสสตอรี่เรื่องเล่าวัยขวัญซีซั่น2เรากลับมาพบกันเป็นประจำทุกสัปดาห์อย่าลืมนะครับถ้าถูกใจฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อติดตามแต่สิ่งที่สำคัญโปรดใช้วิจารณญาณในการรับฟังแต่ถ้าใจคุณไม่กล้าพอโปรดอย่ารับฟังคนเดียวออคัสสตอรี่ซีซั่น2ขอนำเสนอเป็น EP ที่95ทางลัดทุกที่ที่ไปมักจะมีเรื่องราวของใครบางคนซ่อนอยู่เยอะจังเรื่องราวนี้นะครับมันเกิดขึ้นในช่วงที่มีภัยพิบัติเข้ามาในประเทศของเราผมต้องทนดูความยากลำบากของเด็กคนแก่ที่ต้องพึ่งพิงธรรมชาติในการหาเลี้ยงชีพเพียงอย่างเดียวผมจำได้ว่าในปีนั้นเป็นปีที่มีอากาศหนาวมากๆเกิดภัยหนาวขึ้นในประเทศทั้งภาคเหนือและภาคอีสานมีร่องความกดอากาศสูงพาดผ่านเป็นระยะเวลานานกว่าปกติทำให้เกิดภัยหนาวและคนในภูมิภาคนั้นๆต้องเผชิญกับภัยหนาวอย่างหลีกเลี่ยงไม่ได้การระดมความช่วยเหลือจากทุกภาคส่วนต่างส่งของใช้ที่จำเป็นเช่นผ้าห่มยารักษาโรคที่มันเกี่ยวกับทางเดินหายใจและยารักษาโรคต่างๆที่เกิดจากอาการที่ว่าความหนาวเย็นมันเกิดขึ้นเฉียบพลันเสื้อกันหนาวอาหารแห้งสิ่งจำเป็นต่างๆเพื่อเข้าช่วยเหลือผู้ประสบภัยแต่ที่บริษัทผมดันเกิดไอเดียขึ้นมาว่าน่าจะเอาของไปช่วยเหลือด้วยแต่ว่ามันเกิดเหตุที่เกินคาดอยู่เรื่องหนึ่งคือสมาคมขายตรงเขาได้รวบรวมทั้งเงินบริจาคกับข้าวของต่างๆจากทุกบริษัทขายตรงที่อยู่ในสมาคมและก็ขอให้บริษัทเราช่วยจัดการในเรื่องนำของไปมอบให้ผู้ประสบภัยทางพี่วิรัตก็เห็นดีไปด้วยในเรื่องนี้ก็เลยรับงานนี้มาทำและจุดหมายปลายทางของเราก็คือจังหวัดเชียงรายอำเภอเชียงแสนและเราก็พุ่งเป้าไปที่ดอยสะโงูเพราะที่นั่นในตอนนั้นเลยยังไม่ค่อยมีใครรู้จักว่ามันมีจุดชมวิวทะเลหมอก3แผ่นดินทั้งไทยพม่าลาวแต่ผมเป็นคนหนึ่งที่ไม่ชอบอากาศหนาวคือเกลียดเลยก็ว่าได้แต่ในเรื่องของมนุษยธรรมยังไงแล้วก็ต้องไปแต่ขอไปที่หลังได้ไหมคือเราต้องใช้คนกว่า100 คนในการแพ็คข้าวของต่างๆอยู่ถึง3 วัน 4 วันกันเลยก่อนที่จะเอาของที่แพ็คแล้วขนขึ้นรถส่งต่อไปยังที่หมายอย่างน้อยๆก็ต้องใช้เวลา12 ชั่วโมงส่วนผมขอเสียสละตามไปที่หลังเพราะว่าของที่ผมเอาไปมันเป็นของพวกอุปกรณ์ทางการแพทย์ต่างๆเราตกลงกันว่าจะขนขึ้นเครื่องไปเพราะว่าของพวกนี้มันต้องระมัดระวังอย่างมากผมก็เลยต้องแบบว่าเสียสละลำบากลำบนในการนำของนั้นไปขึ้นเครื่องแล้วก็ดีลกับพี่นัทให้มารับผมที่สนามบินแม่ฟ้าหลวงตอนสักประมาณบ่าย 3เพราะในสมัยนั้นรอบสุดท้ายที่ไปจากกรุงเทพจะถึงเวลานั้นและพอผมถึงสนามบินแม่ฟ้าหลวงพี่นัทก็มารับผมคือเขามาพร้อมๆกับหญิงคนหนึ่งเป็นหญิงชาวต่างชาติแล้วผมก็จำไม่ได้นะครับว่าเธอสัญชาติอะไรแต่ที่รู้คือเธอชื่อเอลลี่เธอพูดไทยได้แบบดีมากเลยในตอนแรกคิดว่าเธอเป็นหมอแต่ความจริงแล้วเธอเป็นนางพยาบาลอาสาที่มาทำงานในเมืองไทยได้สัก 6-7 ปีแล้วที่เธออยู่ที่นี่พอเช็คของทุกอย่างเรียบร้อยเราก็ออกเดินทางกันตอนนั้นมันก็4 โมงกว่าแล้วฟ้ามันมืดเหมือนจะ6 โมงแล้วอากาศมันเริ่มเย็นขึ้นเรื่อยๆเส้นทางจากสนามบินไปดอยสะโงระยะทางประมาณ66 กิโลก็ชั่วโมงนิดน่าจะถึงผมเสียสละไปนั่งข้างหลังกับของที่มาด้วยมากมายมันอัดแน่นอยู่ด้านหลังของรถตู้อย่างแน่นไปหมดเลยและเอลลี่ก็นั่งข้างพี่นัทด้านหน้าขอบอกเลยว่านั่นเป็นความคิดที่ผิดพลาดครั้งหนึ่งในชีวิตของผมเลยก็ว่าได้ที่ปล่อยให้เอลลี่นั่งหน้าไปกับพี่นัทแล้วความหลอนมันก็เริ่มขึ้นจากจุดตรงนี้คือพี่นัทขับรถออกมาได้สักพักหนึ่งแล้วล่ะคิดได้ว่าต้องเติมน้ำมันก่อนเพราะว่าตั้งแต่มาถึงนี่ตั้งแต่เมื่อวานยังไม่ได้เติมเลยตั้งแต่นครสวรรค์ที่เติมนั่นในครั้งสุดท้ายของเมื่อวานนี้และจุดนั้นแหละที่ทำให้การเดินทางมันเปลี่ยนไปก็เพราะเอลลี่นั่นแหละที่ชี้ทางลัดและก็สามารถเติมน้ำมันได้ด้วยซึ่งเส้นทางเนี่ยเป็นเส้นทางลัดที่ตัดใหม่คือตัดได้ไม่นานซึ่งตอนนั้นผมยังไม่รู้เรื่องรู้ราวอะไรเลยแต่ว่าเหตุผลที่บอกมันก็ใช้ได้อยู่นะเพราะว่ามันเริ่มมืดแล้วและแค่ระยะทางแค่นี้มันจะได้เร็วขึ้นและก็ได้เติมน้ำมันด้วยแต่ว่าความร้อนมันก็เกิดขึ้นตอนนั้นนั่นแหละครับตอนที่
ที่รถตู้ของเราอ่ะมาถึงปั๊มแล้วก็ขับเข้าไปเลยคือสภาพปั๊มอ่ะไม่ได้เก่าหรือว่ามันน่ากลัวอะไรนะเพียงแต่ว่ามันไม่มีคนอยู่สักคนก็เท่านั้นเองพี่นัทจอดนิ่งอยู่ตรงปั๊มหัวจ่ายได้สักพักหนึ่งแล้วก็ยังไม่เห็นมีใครมาให้บริการเติมน้ำมันอะไรเลยแล้วเอลลี่ก็ชี้ให้พี่นัทดูว่าเห็นมีคนแก่นั่งอยู่ในออฟฟิศของปั๊มพอเธอบอกปุ๊บเธอก็ลงมาแล้วก็เดินไปหาคนแก่คนนั้นซึ่งคนแก่คนนั้นก็ลุกจากเก้าอี้เดินออกมาหาเธอเช่นกันและคนแก่คนนั้นมาในสภาพที่เป็นอาม่าเป็นหญิงแก่ๆตัวเล็กๆผมสีขาวไปทั้งหัวตัดผมสั้นติ่งหูเดินบอกให้เอลลี่กลับไปรอที่รถเดี๋ยวจะไปตามอติมาเติมน้ำมันให้และอาม่าก็เดินหันหลังหายไปด้านหลังปั๊มซึ่งด้านหลังปั๊มมันเป็นบ้านคนซึ่งผมดูแล้วมันก็เป็นบ้านคนธรรมดาเปิดไฟสว่างไม่น่าจะเป็นห่วงอะไรพอผ่านไปสักพักหนึ่ง15 นาทีอาตีก็มาคือวิ่งมาแบบหน้าตากระหืดกระหอบและขอโทษพวกเราที่มาช้าเพราะแถวเนี้ยตอนเย็นๆมืดจะไม่ค่อยมีใครมาเติมน้ำมันกันแล้วจะมีก็แต่พวกรถส่งของที่นานๆจะมาสักคันเขาก็เลยเข้าบ้านไปกินข้าวก่อนพอพูดถึงข้าวผมก็จะเริ่มหิวเหมือนกันนะก่อนจะจากไปเอลลี่บอกกับอาติว่าฝากขอบคุณคุณยายด้วยนะคะที่ไปตามพี่มาเติมน้ำมันให้อาติพูดสวนมาเลยว่ายายคนไหนแล้วเอลลี่ก็ชี้ไปที่ออฟฟิศที่มันเปิดไฟอยู่อาติก็ถึงกับหน้าซีดแล้วก็ถามเพื่อความแน่ใจว่าคนในรูปใช่ไหมเอลลี่ก็ตอบว่า yes อาติพูดสวนตอบกลับมาเลยว่านั่นมันอาม่าอีตายไปแล้วอีตายไปก่อนถนนเสร็จอีกเอายังไงล่ะนี่แค่เริ่มต้นก็โดนซะแล้วตายแล้วยังไงกันวะผมก็ได้แต่บอกพี่นัทว่าเรารีบไปกันเถอะอย่าปล่อยเอาไว้ให้เรื่องราวมันลุกลามมากไปกว่านี้เลยแล้วเราก็ออกจากปั๊มแบบลุกลี้ลุกลนกันเลยจนเอลลี่ถามผม2 คนว่าพวกคุณเป็นอะไรกันอาม่าก็ตายไปแล้วไม่เห็นจะมีอะไรน่ากลัวเลยอาม่ายังมาช่วยตามอาติให้อีกตามมาเติมน้ำมันให้พวกเราอาม่าเป็นคนดีนะจ้าแม่เอลลี่มองโลกในแง่ดีแม่นางฟ้านางสวรรค์ผู้มีเมตตาแต่ในใจผมคิดนะว่าข้างหน้าจะมีอะไรนอกเหนือความคาดหมายอีกหรือเปล่ากันนะเพราะทางข้างหน้ามันมืดมากๆนี่แค่หัวค่ำนะยังเกือบจะมืดสนิทแล้วเลยผมเคลื่อนตัวมานั่งด้านหลังตรงกลางระหว่างเอลลี่กับพี่นัทแล้วก็คอยช่วยดูเส้นทางไปด้วยดังคำพังเพยของ3 ก๊กที่ว่าไว้เมื่อกล่าวถึงโจโฉก็มาแต่ไม่ได้มาเป็นคนมาเป็นงูเหลือมขนาดเท่าขาผมเลยตัวใหญ่มากและก็ยาวมากด้วยคือในตอนแรกที่ไฟหน้ารถสาดไปผมเห็นมันเป็นแบบดำๆเหลือบๆแต่ก็ไม่คิดนะว่านั่นมันคืองูแต่แล้วอยู่ๆมันก็หักหัวออกมาเลื้อยข้ามถนนตื้อๆอย่างนั้นเลยในระยะประชิดเกือบจะตัดหน้ารถตู้ของเราซะงั้นเอลลี่ร้องกรี๊ดดังลั่นรถเลยบอกให้พี่นัทจอดแต่พี่นัทไม่จอดขับทับเลยแต่ที่มันน่าแปลกตรงที่ว่าตอนที่ขับรถตู้ผ่านไปความจริงนะเอาจริงๆนะคนที่ขับรถจะรู้เลยว่าถ้าขับรถทับอะไรอย่างเงี้ยรถมันต้องกระเด้งบ้างแต่ที่เรารู้สึกคือมันเหมือนกับว่าวิ่งผ่านไปบนถนนเรียบๆธรรมดาและตอนที่ขับผ่านมาแล้วเอลลี่ยังไม่หยุดว่าพี่นัทเลยว่าทำไมใจร้ายงูก็เป็นสิ่งมีชีวิตมีสิทธิ์จะอยู่บนโลกใบนี้เหมือนกันนะแล้วพี่นัทคงจะทนไม่ไหวแล้วก็เลยพูดเสียงดังออกไปเลยว่าหัวมันเป็นคนงูมันมีหัวเป็นคนอันนี้ทำให้เอลลี่ถึงกับช็อกไปเลยส่วนผมก็ช็อกเงียบอยู่ด้านหลังคือผมเชื่อพี่นัทนะเพราะจากการที่รู้จักกับพี่นัทมาหลายปีผมเชื่อว่าพี่เขาไม่น่าพลาดหรอกในเรื่องนี้ดังคำพังเพยโบราณว่าไว้ความวัวไม่ทันหายความควายเข้ามาแทรกคือผมน่าจะนั่งจ้องไปข้างหน้าช่วยพี่นัทดูทางคราวนี้ผมตั้งใจดูมากเลยว่าจะมีอะไรมาอีกไหมแล้วผมก็เห็นเงาดำๆอยู่ที่สุดปลายแสงไฟหน้านะครับไกลๆเลยด้วยความเร็วของรถตู้มันเพียงไม่กี่วิเองนะครับทำให้ผมเห็นชัดเลยว่ามีชายวัยรุ่นยืนขวางทางอยู่กลางถนนแต่สภาพที่ผมเห็นคือหัวมันเละไปแถบหนึ่งและเลือดอาบไปทางล่างพี่นัทก็เลยตัดสินใจเร่งความเร็วคือกะชนให้แหลกว่างั้นเถอะแล้วเอลลี่ก็กระชากแขนพี่นัทอย่างแรงแล้วบอกว่าให้หยุดเสียงดังลั่นรถตู้เลยแล้วพี่นัทก็ไม่ได้ฟังนะครับก็ขับรถพุ่งเข้าชนร่างชายวัยรุ่น
นคนนั้นคือมันชนแรงมากๆแบบเลือดกระจายเต็มหน้ากระจกเลยและเราก็รู้สึกเลยว่าร่างนั้นมันหลุดเข้าไปใต้ท้องรถแล้วพี่นัทก็เบรกยางไหม้แบบเป็นทางยาวเลยร่างของชายวัยรุ่นคนนั้นนอนเลือดอาบจุกกลางถนนเลยเอลลี่รีบลงจากรถเอากระเป๋าพยาบาลไปด้วยอย่างไวพี่นัทก็เลยเริ่มไม่แน่ใจแล้วก็เลยลงตามไปดูแต่ผมไม่ลงอยู่แล้วเพราะอากาศตอนนั้นมันประมาณสัก12 องศาแหละมันเย็นเฉียบจริงๆแค่มัน18-19เนี่ยผมก็จะตายอยู่แล้วคิดว่าผมจะลงไปไหมแต่ผมก็มีสาเหตุนะครับ2ข้อที่ผมไม่ลงไปคือ1อากาศมันหนาวจริงๆและ2ผมคิดว่านะไอ้คนที่เราเพิ่งชนไปเนี่ยมันไม่ใช่คนแน่ๆเพราะคราบเลือดที่อยู่บนกระจกหน้านะมันไม่ได้มีแต่เลือดเท่านั้นมันมีน้ำหนองด้วยที่มันกระจายออกพร้อมกับเลือดนะที่สีมันเข้มๆเกือบจะดำแล้วแล้วก็ยังมีหนอนตัวเล็กๆสีขาวๆเป็นกระจุกเต็มไปหมดผมได้แต่มองที่กระจกสองหลังด้านข้างคนขับว่า2 คนนั้นจะได้ไปเจอกับอะไรผมเห็นเอลลี่จับชีพจรก่อนที่จะพยายามปั๊มหัวใจและก็เห็นทั้ง2 คนทะเลาะกันโดยที่พี่นัทเหมือนกับว่าจะพยายามบอกเอลลี่ว่าเขาตายไปแล้วมันเป็นผีไปแล้วก่อนที่เขาจะชนซะอีกและผมก็เห็นเลยว่าศพของชายวัยรุ่นคนนั้นอยู่ๆมันก็เด้งขึ้นมานั่งทีนี้ล่ะครับวิ่งกันกระจายวิ่งแบบไม่คิดอะไรแล้ววุบเดียวขึ้นมาบนรถกันเลยพี่นัทรีบออกรถอย่างแรงเลยเอลลี่เธอตกใจในภาวะแบบตกใจสุดขีดหายใจไม่เป็นจังหวะเลยเหงื่อแตกไปหมดแล้วเธอก็เหมือนกับว่าบ่นกับตัวเองว่าพระเจ้านี่มันไม่ใช่เรื่องจริงนี่มันไม่ใช่เรื่องจริงเธอบ่นพึมพำอยู่อย่างนั้นคนเดียวพอพี่นัทฉีดน้ำยาล้างหน้ากระจกพร้อมกับเปิดที่ปัดน้ำฝนมันทำให้คราบเลือดคราบหนองที่เกาะอยู่ตรงหน้ากระจกมองเห็นด้านหน้าได้ชัดเจนขึ้นดังคำโบราณที่ว่าไว้เห็นช้างขี้ก็เลยขี้ตามช้างคือตอนนั้นผมนั่งจ้องมองไปข้างหน้าอย่างเดียวเพียวๆกันเลยไม่ได้สนใจเลยว่าเอลลี่กำลังดูอะไรอยู่ที่ด้านข้างกระจกแล้วเธอก็พูดขึ้นมาว่าพี่นัทจอดรับลุงคนนั้นให้ไปกับเราได้ไหมลุงแกเดินมาไกลแล้วไม่รู้จะไปไหนพี่นัทจะทำหน้างงว่าเอลลี่พูดอะไรออกมาแล้วเธอก็พูดต่อว่าเอายายไปด้วยนะจนพี่นัทหันมาพร้อมกับถามเอลลี่ว่าลุงคนไหนแล้วพี่นัทก็ได้รับคำตอบด้วยภาพคือมันมีลุงแก่ๆคนหนึ่งที่อยู่ข้างๆรถซึ่งเขากำลังเดินเคียงมาข้างๆอย่างช้าๆและพี่นัทก็หันไปที่ด้านของตัวเองทีเนี้ยเห็นในระยะประชิดกันเลยว่ามียายแก่ๆคนหนึ่งผิวดำสนิทเหี่ยวแล้วก็ย่นมากๆแต่งกายเป็นคนโบราณนุ่งโจงเหน็บชายพกผมสั้นทัดหูยายแก่ไม่มีตาดำมีแต่ตาขาวล้วนๆเดินอยู่ข้างๆรถฝั่งพี่นัทเหมือนกันเลยทีเนี้ยรถตู้มันวิ่งอยู่120นะครับแล้วใครล่ะจะเดินแบบชิวๆตามอย่างนั้นได้ทำไมลี่ไม่คิดกันบ้างนะมาตัวเดียวก็รู้แล้วว่าเป็นผีจริงๆทีเนี้ยมากัน2 คนเลยตอนนั้นผมท่องพระเวทอัญเชิญเทพลงมาคุ้มครองให้การเดินทางปลอดภัยแล้วลุงคนนั้นกับยายด้วยนะค่อยๆหายล่างไปแล้วรถตู้ของเราก็ยังมุ่งหน้าเดินทางต่อเส้นทางมันก็เหมือนเดิมไม่มีอะไรคือมันเป็นทางมืดวิ่งไปตรงๆแต่ว่ามันวิ่งมานานแล้วนะยังไม่ถึงที่หมายสักทีผมดูนาฬิกาแล้วนี่มันก็ทุ่มกว่าแล้วนะมันควรจะถึงได้แล้วและเราอยู่ที่ไหนกันเนี่ยเพราะว่ามันมืดไปหมดมองไปทางไหนก็มืดเรื่องราวมันควรจะจบการเดินทางตามเส้นทางนี้ได้แล้วนะแต่แล้วมันก็มีเหตุการณ์เกิดขึ้นอีกผมได้คิดเลยว่าการขอให้การเดินทางปลอดภัยจากอุบัติเหตุคงจะเป็นจากคนนะแต่ผมไม่ได้ขอว่าให้รอดปลอดภัยจากผีแน่ๆเลยเพราะอยู่ดีๆก็มีหญิงคนหนึ่งอุ้มลูกและก็วิ่งออกมาตัดหน้ารถตู้ของเราคือว่ามันก็ไม่ได้กระชั้นอะไรนะแต่ว่าเราตกใจกันมากกว่าหญิงวัย20เศษท่าทางเป็นหญิงชาวบ้านธรรมดาวิ่งร้องไห้ฟูมฟายออกมาพร้อมกับอุ้มเด็กทารกที่กำลังร้องไห้ด้วยคราวนี้เอลลี่ไม่ลงเอลลี่รีบลดกระจกด้านหน้าฝั่งเธอนะอย่างไวแต่ก่อนที่จะถามหญิงคนนั้นว่ามันเกิดอะไรขึ้นหญิงคนนั้นก็บอกว่าช่วยด้วยลูกของเธอตัวร้อนมากเอลลี่ก็ลงจากรถพรวดไปเลยและบอกว่าเธอน่ะเป็นพยาบาลแต่ว่าลมหนาวที่มันวูบเข้ามาผมขอบอกเลยว่าเข้าบ้านไปก่อนดีไหมเพราะว่าผมทนหนาวไม่ไหวจริงๆแล้วเราก็เลยเอารถเข้าไปจอดในซอยเล็กๆคือเข้าไปนิดเดียวนะครับไม่กี่10 เมตรเองแล้วเราก็เข้าไปถึงบ้านเธอคือบ้านเธอเป็นบ้านแบบ
ต่างจังหวัดแบบโบราณนะคือยกสูงเป็นบ้านแบบชาวเหนือแล้วผมก็เห็นกองไฟเล็กๆอยู่หน้าบ้านโดยที่มีคนอยู่กันเต็มไปหมดเลยคงเป็นพวกญาติของหญิงคนนั้นนั่นแหละพี่นัทรีบลงจากรถแล้วก็เอาอุปกรณ์ไปเพิ่มเติมให้กับเอลลี่นั่นแหละเข้าไปช่วยหญิงคนนั้นแล้วหญิงคนนั้นก็อุ้มเด็กทารกขึ้นไปบนบ้านพร้อมกับเอลลี่แล้วก็พี่นัทด้วยแล้วก็ลืมไปว่าผมยังอยู่ด้านหลังของรถตู้อยู่เลยกว่าผมจะแหวกข้าวแหวกของที่มันอัดแน่นอยู่เต็มรถน่ะและกว่าจะเปิดประตูลงมาได้ก็เล่นไปหลายนาทีแต่พอวูบแรกที่ผมลงไปผมรู้เลยว่ามันไม่ใช่แล้วเพราะวูบแรกที่ผมได้กลิ่นมันชัดเจนเลยคือมันได้กลิ่นเนื้อเน่าๆที่แช่เย็นคืออย่างที่รู้นะครับกลิ่นมันจะเปลี่ยนไปเมื่ออยู่ในห้องแอร์หรืออยู่ในตู้แช่ถ้ามีของเน่าๆอยู่นั่นน่ะเหรียญปู่อุ่นขึ้นมาอย่างชัดเจนเลยผมก็เลยหันกลับไปเปิดประตูอีกครั้งแล้วก็หยิบของผมออกมาคือผมเอาเป้ไปด้วยที่ภายในเป้น่ะผมเอาน้ำมนต์กับกล่องกำยานอันเนี้ยผมเตรียมพร้อมไว้ในเป้ของผมอยู่แล้วคือใช้ส่วนตัวอันเนี้ยผมเอามาเพื่อใช้ในการเดินทางโดยเฉพาะเลยและในครั้งเนี้ยมันก็มีมีดหมอของผมนะครับที่มันติดมาตั้งแต่การเดินทางครั้งก่อนๆแล้วแหละและเมื่อผมหันกลับมาหลังจากที่ปิดประตูแล้วนะครับผมเห็นเลยว่าญาติของหญิงแม่ลูกอ่อนคนนั้นค่อยๆเดินทยอยขึ้นไปที่บ้านตามๆกันแต่สำหรับคนที่จ้องมาทางผมกลับไม่ขึ้นบ้านต่างออกไปคือแยกย้ายกันกลับไปบ้านใครบ้านมันอย่างนั้นนั่นแหละครับผมว่านะเพราะตอนนั้นผมเดินตรงเข้าไปจะขึ้นบ้านแล้วมันก็ต้องผ่านกองไฟกองนั้นซึ่งในตอนนั้นมันไม่มีใครอยู่ตรงกองไฟแล้วยิ่งอยู่ในที่มันอุ่นขึ้นผมก็ได้กลิ่นแรงขึ้นมันมีทั้งกลิ่นคาวเลือดกลิ่นเนื้อเน่าจนผมถึงขั้นต้องกลั้นหายใจกันเลยและผมก็ได้คิดอย่างหนึ่งว่ามันมีวิชาหนึ่งที่อาจารย์ได้สอนมาในเรื่องของการบูชาไฟมันคือพิธีอารติเป็นพิธีบูชาเทพโดยใช้เปลวไฟอันสวยงามเป็นพิธีสำหรับงานมงคลต่างๆซึ่งเปรียบเทียบกับความมืดและความโง่เขลาในใจของคนเราจึงต้องใช้แสงแห่งเปลวไฟเพื่อกระจัดความมืดอันนั้นชาวพราหมณ์ฮินดูจึงใช้ในการจุดไฟถวายแสงเบื้องหน้าบรรดาเทพของฮินดูเพื่อแสดงความเคารพคำว่าอารติยังหมายถึงดนตรีหรือบทเพลงสวดมนต์ที่ใช้ขับร้องในระหว่างที่ทำพิธีถวายแสงด้วยผมหยุดจู่ตรงหน้ากองไฟจ้องมองที่กองไฟนั้นแล้วก็เริ่มเดินธาตุก่อนที่ผมจะท่องบทพระเวทเรียกกำลังของผงกำยานก่อนที่ผมจะปาผงกำยานลงไปในไฟควันของผงกำยานนั้นมันฟุ้งออกมาอย่างมากแล้วกลิ่นเน่าๆกลิ่นเหม็นๆมันก็หายไปแบบแทบจะไม่หลงเหลืออะไรเลยเหมือนไม่เคยมีกลิ่นเกิดขึ้นมาก่อนแล้วผมก็เห็นร่างที่มันเป็นร่างของคนที่มันเรืองแสงได้นุ่งโจงอย่างเดียวไม่สวมเสื้อผ้าห้อยสังวาลปรากฏขึ้นต่อหน้าผมเลยคือยืนตรงข้ามกับกองไฟที่ผมกำลังทำพิธีอยู่ผมเห็นเพียง3คนเท่านั้นและทั้ง3คนต่างพูดกันเองด้วยภาษาที่ผมฟังไม่ออกแค่วิเดียวเท่านั้นเสียงกรีดร้องของเอลลี่ก็ดังขึ้นมาในวินาทีที่ผมหันไปดูผมหันไปดูด้วยความช็อกนะครับและผมก็เห็นเลยว่ามันมีร่างน้อยๆลอยออกมาจากหน้าประตูบ้านนั่นมันเด็กนี่เด็กอ่อนคนที่ไม่สบายเด็กคนที่ตัวร้อนคนนั้นนี่นาคือมันด้วยสัญชาตญาณนะครับผมก็รีบวิ่งจะไปรับแต่ว่าตอนที่ผมเห็นเด็กคนนั้นลอยเข้ามาใกล้ๆมันไม่ใช่อย่างที่ผมคิดคือร่างของเด็กคนนั้นมันกลายเป็นตัวอะไรก็ไม่รู้ที่ชุ่มไปด้วยเลือดทั้งล่างเลยผมรีบหดมือที่จะรับมันแทบไม่ทันเลยนะแล้วร่างเด็กคนนั้นคือผมไม่รู้ว่ามันคือตัวอะไรตกลงกระแทกพื้นเสียงดังโผล่แล้วร่างก็แหลกเป็นชิ้นๆแล้วที่ตามมาติดแบบวิต่อวิคือเอลลี่กับพี่นัทวิ่งพรวดพลาดลงมาจากบ้านที่มันยกสูงอยู่นะและก็เหมือนกับว่าทั้งสองได้เรียนวิชาเท้าท่องขึ้นขั้นที่9ไปละสำเร็จแน่ๆเพราะพรวดเดียวขึ้นรถตู้กันไปอย่างเรียบร้อยเลยคือเอาเป็นว่าผมก็ได้แต่มองเท่านั้นเองแล้วก็มีบางสิ่งบางอย่างตามเขาทั้ง2คนมาซึ่งผมไม่แน่ใจนะว่ามันเป็นผีหรือว่าปีศาจเพราะสภาพนั้นมันไม่มีคำจำกัดความได้นะไม่มีอะไรบรรยายได้อย่างชัดเจนเลยคือสภาพแขนที่มันยาวกว่าขาตัวผอมถึงแม้ว่าจะสูงแต่ก็ยังดูไม่สมส่วนอยู่ดีดวงตากลมโตแต่มันมีดวงเดียวที่ใหญ่มากๆอยู่ตรงกลางหน้าผากปาก
อันกว้างใหญ่มันกว้างคือมันยาวลงมาถึงหน้าอกเลยแล้วมันทุกตัวก็เลยพุ่งเป้ามาที่ผมทีนี้มากันเพียบเลยแล้วผมจะอยู่ทำไมล่ะครับแต่ผมก็ยังคงได้สตินะผมยังคงปาผงกำยานใส่พวกนั้นแต่แล้วก็เหมือนกับว่ามันจะไร้ประโยชน์ผมก็เลยใช้แผน2เอาน้ำมนต์ของอาจารย์ออกมาเปิดฝาไม่ได้ไล่พระเวทอะไรละสาดไปเลยให้มันได้ผลนะไอ้ตัวที่โดนไปมันร้องเสียงนั้นด้วยความเจ็บปวดและผมก็ใช้วิชาบาทาไร้เงาขั้นที่8วิ่งอย่างรวดเร็วแบบไม่ลืมหูลืมตาเลยจนผมวิ่งทะลุล่างผมว่าน่าจะเป็นเทพนะพอทะลุออกไปผมถึงได้สติและหันกลับไปดูเห็นเทพองค์หนึ่งใน3ล่างยกมือขวาขึ้นคือทำท่าห้ามพวกผีเหล่านั้นนั่นแหละแต่ว่ามันไม่ใช่การยกมือห้ามเฉยๆเพราะว่าร่างของพวกจะเรียกว่าผีหรือว่าปีศาจอะไรก็ไม่รู้แหละเหล่านั้นเกิดเปลวไฟลุกท่วมตัวมอดไหม้กันหมดแล้วก็ร้องด้วยความเจ็บปวดอย่างทรมานแต่ตอนนั้นผมไม่ได้อยู่ดูเลยนะผมกระโดดขึ้นรถพี่นัทขับรถออกไปอย่างไวเหยียบแบบมิดใหม่กันเลยเอลลี่สติแตกไปแล้วครับตอนนี้แล้วก็พูดขึ้นว่านี่มันบ้าบออะไรผมก็เลยบอกให้เธอใจเย็นก่อนที่ผมจะอธิบายให้ฟังว่านั่นคือผีขโมดเป็นผีชนิดหนึ่งที่มาจากภาษาเขมรมันแปลว่าผีทั่วไปคติไทยถือว่าผีชนิดเนี่ยจัดอยู่ในกลุ่มของผีกระสือหรือผีโพลงมีรูปร่างที่มันไม่แน่นอนและบางแห่งก็ว่ามีลักษณะเป็นดวงไฟกลมๆเป็นไฟแวบไปแวบมาดวงใหญ่ๆในยามวิกาลมันมักจะเกิดขึ้นในพื้นที่ที่แบบว่ามันชื้นแฉะมันจะลวงคนเดินทางให้หลงป่าหลงผิดเข้าใจคิดว่ามีคนถือคบไฟหรือมีกองไฟอยู่หากใครเดินตามเข้าไปก็จะไม่มีวันได้กลับมาอีกเลยมันจะรอจนกว่าคนที่มันหลอกเข้ามาอดข้าวอดน้ำจนเสียชีวิตพวกมันถึงจะค่อยๆมากินศพของคนเหล่านั้นที่มันหลอกได้เอลลี่พูดเสียงลั่นขึ้นมาเลยว่ามันเป็นไปไม่ได้ impossible มันไม่ใช่เรื่องจริงใช่ไหมพวกยูโกหกหลอกให้ไอกลัวใช่ไหมจนพี่นัททนไม่ได้อีกแล้วนี่อีลี่ครับที่คุณผ่านมาโดนไปกี่ตัวแล้วครับคุณยังไม่เชื่ออีกเหรอและไอ้ตัวล่าสุดเนี่ยมันจะงับหัวคุณอยู่แล้วคุณก็ยังจะเช็ดตัววัดไข้เตรียมยาอยู่เลยถ้าคุณคิดว่ามันไม่ใช่มันไม่จริงแล้วมึงวิ่งหนีทำไมอีลี่เธอคงได้สติจากสิ่งที่พี่นัทบอกแล้วล่ะแต่ว่าเราก็ยังคงตรงไปไม่ถึงที่หมายสักกาทีแล้วเอลลี่ก็ชี้ให้พวกเราเห็นอะไรบางอย่างที่ทางด้านขวาของถนนนั่นคือแม่น้ำโขงเธอบอกว่าเรามาถูกทางแล้วเลี้ยวขวาแยกมันเป็นทางเข้าดอยสะโงูแล้วทีเนี้ยวิ่งตามเส้นทางไปเลยอีกนิดเดียวก็ถึงแล้วจากจุดตรงนั้นที่เราเลี้ยวขวาตามเส้นทางที่เอลลี่บอกเส้นทางก็เหมือนเดิมคือมันมืดตึบทั้งสองข้างที่เป็นป่าแต่ที่เพิ่มเติมคือมันเป็นทางค่อนข้างคดเคี้ยวแล้วก็ชันขึ้นด้วยแป๊บเดียวเท่านั้นที่เราเลี้ยวขวาเข้ามาตามคำบอกเล่าของนางนี่ผ่านไป4 ชั่วโมงแล้วที่เราเลี้ยวขวาเข้ามาผมยังไม่เห็นวี่แววเลยว่ามันจะถึงปลายทางตรงไหนเลยและในตอนนี้เธอก็หลับไปแล้วก่อนหลับเธอยังบอกอีกว่าพรุ่งนี้เธอต้องไปออกหน่วยอาสาชุมชนแต่เช้ามืดเลยให้พี่นัทรีบๆหน่อยเอาง่ายๆนี่มัน5 ทุ่มกว่าแล้วนะกับ66 กิโลที่เราคิดว่าชั่วโมงนิดๆจาก5 โมงเย็นเนี่ยมันละตรงไหนเนี่ยแต่ว่าความวุ่นวายมันไม่ได้จบแค่นั้นนะครับคือรถตู้ที่กำลังวิ่งเนี่ยอยู่ๆมันก็กระตุกสัก 2-3 ครั้งแล้วมันก็ดับตอนนี้ไปไหนไม่ได้คือคราวเนี่ยน้ำมันหมดจริงๆสตาร์ทไม่ติดไปไหนไม่ได้สภาพอากาศที่หนาวแบบหนาวมากๆแค่4 องศาเพียงเท่านั้นนะครับตอนนั้นผมขอบอกเลยว่าผมอยากตายมากๆเลยคือทั้งหิวทั้งง่วงและที่สำคัญมันหนาวมากๆหนาวจนผมจะตายอยู่แล้วคือมันทรมานสุดๆนะแต่ว่าเอลลี่เธอหลับสนิทแล้วคนที่ตามเธอมาติดๆก็คือพี่นัทหลับสนิททั้งคู่เลยส่วนผมบอกเลยว่าหลับเพราะว่าผมหิวนะมันเพลียคือผมวูบไปตอนไหนไม่รู้แหละแล้วผมก็มาได้สติอีกทีหนึ่งตอนที่น้องอายมาปลุกผมนั่นแหละแล้วความจริงก็ปรากฏว่ารถตู้ของเราจอดอยู่ตรงหน้าปากทางเข้าศูนย์พัฒนาโครงการหลวงสงโงคือว่าห่างจากไม้กั้นเพียง3 เซนเท่านั้นและที่สำคัญน้ำมันที่เติมเมื่อวานเนี้ยตอนเย็นยังคงอยู่ในสภาพ
เต็มถังเหมือนเดิมแต่ที่เราวิ่งมากันเนี่ยพี่นัทน่ะเขาจะจับไมล์หลังเติมเพื่อเอามาเบิกคือเมื่อคืนวิ่งไป400 กว่าโลวิ่งอ้อมไปไหนมาแล้วที่สำคัญน่ะคุณเอลลี่น้องเอลลี่ตัวดีหายไปไหนยามที่หน้าประตูบอกว่าเห็นรถของหน่วยแพทย์เคลื่อนที่ออกไปตั้งแต่เช้ามืดนั่นแหละแต่ไม่เห็นว่ามีใครไปบ้างนะผมกับพี่นัทลงรถด้วยความแบบว่าปวดเมื่อยกรอบแกรบคือกรอบไปทั้งตัวกันเลยสำหรับผมคือมันแทบจะก้าวไม่ออกเลยนะที่ศูนย์พัฒนาโครงการหลวงสงเนี่ยเขามีที่พักแบบเป็นว่าแบบรีสอร์ทผมก็เลยได้มีโอกาสอาบน้ำอุ่นๆใส่เสื้อกันหนาวแบบจำสูตรเต็มชุดกันเลยล่ะพอไปถึงศูนย์พัฒนาทุกคนเขากำลังเตรียมของที่จะแจกในวันนี้และผู้คนรวมทั้งลูกเด็กเล็กแดงชาวบ้านก็เริ่มทยอยมากันแล้วแต่สิ่งที่มันทำให้ผมต้องหยุดชะงักก็คือว่ากลิ่นของน้ำซุปข้าวซอยเนื้อน่องลายสูตรโบราณทำให้ผมกับพี่นัทลอยตามกลิ่นไปเลยแล้วก็เห็นน้องๆกับทีมงานนั่งกินกันก่อนที่จะเริ่มงานแล้วล่ะคนที่เอามาเลี้ยงในวันนั้นเป็นคนที่อยู่ในทีมงานของบริษัทขายตรงพี่เขาบอกว่าวันนี้มีอย่างเดียวนะกินกันทั้งวันของไม่มีหมดของชุดต่อไปกำลังขนขึ้นมาไปกินกันก่อนได้เลยข้าวซอยเนื้อน่องลายมากันแบบเต็มหม้อแบบโรงเลี้ยงของทหารเลย5 หม้อใหญ่ๆและกำลังขนมาอีกการได้กินข้าวซอยร้อนๆตอนเช้าที่หิวโหยมันช่างสวรรค์จริงๆเส้นข้าวซอยที่ชาวบ้านบนดอยทำกันเองตามสูตรโบราณของปู่ย่าตายายมันเหนียวแล้วก็นุ่มพอเหมาะกับการเคี้ยวในแต่ละคำเนื้อน่องลายที่ตุ๋นและเคี่ยวอีกหลายชั่วโมงกับน้ำซุปที่โขลกด้วยเครื่องแกงของข้าวซอยที่เป็นสูตรโบราณดั้งเดิมบนดอยที่เขาทำกินกันมันทั้งเข้มข้นกลมกล่อมเนื้อน่องลายที่หั่นมาชิ้นไม่หนาไม่บางจนเกินไปใส่มาในชามกันแบบมิดไม่เห็นเส้นกันเลยความอร่อยที่มาพร้อมกับเครื่องเคียงผักดองที่ชาวบ้านเขาดองกันเองและเขาก็ซอยมาเป็นชิ้นเล็กๆที่มันทั้งเปรี้ยวและเค็มอย่างกลมกล่อมพอดีหอมแดงที่ซอยมาเป็นแผ่นพอดีคำก่อนที่จะกินคลุกเคล้าให้เข้ากันบีบมะนาวอีกซีกหนึ่งตามด้วยพริกป่นหอมสักช้อนหนึ่งเพิ่มรสชาติให้อร่อยเข้มข้นจนลืมไม่ลงสรุปเช้านั้นซัดไป4กลางวันไปอีก3ตอนบ่ายแก่ๆจะว่าจะซัดไปอีกแต่พอดีเห็นรถของหน่วยแพทย์เคลื่อนที่ที่ออกไปปฏิบัติงานเมื่อเช้าเข้ามาก็เลยกะว่าจะเดินไปชวนเอลลี่กะว่าจะให้เธอมากินข้าวซอยด้วยกันแต่ปรากฏว่าผมหาเธอไม่เจอในขณะที่ผมกำลังเดินหาเอลลี่อยู่นั้นพี่นัทก็เดินมาเจอผมพอดีแล้วก็รีบคว้าแขนผมให้ไปนั่งตรงโต๊ะทำจิตใจให้สงบก่อนที่จะบอกอะไรบางอย่างซึ่งมันทำให้ผมถึงกับช็อกในช็อกไปเลยคือตอนแรกผมก็สงสัยนะว่าทำไมเราต้องมาถึงที่นี่กันด้วยอันเนี้ยผมต้องขอเล่าย้อนกลับไปก่อนนะครับตั้งแต่2 เดือนที่แล้วคือ2 เดือนก่อนมีคนติดต่อเข้ามาทั้งทางจดหมายอีเมลและก็ทางโทรศัพท์กับพี่วิรัตว่าต้องการรับบริจาคเสื้อผ้าเครื่องนุ่งห่มยารักษาโรคให้กับชุมชนนี้บนดอยแห่งนี้นั่นแหละเธอเป็นชาวต่างชาติพูดไทยได้คล่องเลยเธอชื่อเอลลี่แล้วพี่วิรัตก็เลยได้ความคิดที่จะทำโครงการบุญครั้งนี้นั่นแหละพอดีกับว่ามันมีภัยหนาวเข้ามาพอดีบวกกับลูกค้าต้องการที่จะทำโครงการนี้คือโครงการต้านภัยหนาวก็เลยเกิดโครงการนี้ขึ้นมาแล้วความจริงก็ปรากฏว่าหญิงชาวต่างชาติคนนั้นเอลลี่เธอเสียชีวิตจากอุบัติเหตุรถยนต์คือรถของเธอตกเหวไปเมื่อ3 ปีที่แล้วคือตอนแรกที่ได้ยินผมบอกเลยว่าผมไม่เชื่อคนต่างชาติชื่อซ้ำกันเยอะแยะไปชื่อเนี้ยโหลจนพี่นัทลากผมไปดูที่บอร์ดของศูนย์พัฒนาและได้อ่านคำไว้อะไรของพยาบาลอาสาเอลลี่แล้วก็ได้เห็นรูปของเอลลี่ที่เธอทำกิจกรรมช่วยเหลือคนมากมายคือผมบอกเลยว่าตอนนั้นใจมันสั่นเลยนะคือผมไม่คิดว่าผมจะอยู่กับผีในระยะประชิดแบบเนี้ยแล้วผมจะไม่รู้ว่าเธอเป็นผีแล้วผีก็พาผมไปผจญภัยกับผีเนี่ยนะผมน่าจะนั่งเครียดไปกินข้าวซอยเนื้อน่องลายแสนอร่อยไปเผลอกินกับพี่นัทไปคนละ4 ชามอีกดูท่าแล้วของที่พี่เขาเตรียมมาให้กับชาวบ้านต่างๆมันคงจะเหลือเฟือจริงๆนี่แจกพวกชาวบ้านที่มารับของช่วยเหลือกันไปเยอะแล้วนะทั้งที่กินนี่ด้วยล่ะตั้งแต่เช้ายังไม่หมดเลย
ตอนนั้นคนที่มารับแจกของไม่มีใครแล้วพวกลูกค้าที่มาจากสมาคมขายตรงก็กำลังจะกลับคือรถตู้มันวิ่งออกไปแล้วอยู่เขาก็จอดคนจากสมาคมขายตรงคนหนึ่งเดินมาบอกผมกับพวกทีมงานว่าให้ทุกคนตามเขาไปกินข้าวเย็นที่โรงแรมที่เขาพักในตัวเมืองนะเขาจะเลี้ยงข้าวขอบคุณซะหน่อยเอาแบบจัดเต็มด้วยนะเป็นบุฟเฟ่อาหารแบบอินเตอร์เนชั่นแนลที่โรงแรมระดับ5 ดาวที่พวกเขาพักกันผมกับพี่นัทพอได้ยินข้าวซอยเนื้อน่องลายแทบจะพุ่งออกมาจากปากเลยนี่เรา2 คนต้องไปนั่งดูเขากินกุ้ง lobster อบเกลือเนื้อเวลลิงตันซี่โครงแกะย่างลมควันกันหรือนี่แล้วทำไมพี่เขาไม่บอกตั้งแต่เที่ยงตอนเนี้ยข้าวซอยปริ่มเต็มท้องจนถึงกระเดือกแล้วนะเนี่ย August Story Season 2 EP ที่95ทางลัดขากลับผมก็ได้นั่งเครื่องกลับกับพวกน้องๆนะครับและพอดีกับที่อาจารย์โทรมาหาผมก็มันก็ตามปกตินั่นแหละที่ผมหายไปสักวัน2 วันอย่างเงี้ยอาจารย์ก็จะโทรมาหาผมก็เลยได้มีโอกาสเล่าเรื่องของเอลลี่ให้อาจารย์ได้ฟังและอาจารย์ก็บอกว่าเรื่องนี้มันเป็นกรรมดีที่จิตใจของเธอที่มุ่งมั่นที่จะทำดีแบบนั้นในตอนที่เธอยังมีชีวิตอยู่และนั่นก็ยังคงเป็นความมุ่งมั่นในจิตสุดท้ายของเธอตอนที่เธอตายมันก็เลยส่งผลให้วิญญาณของเธอกลายเป็นโอปปาติกะและก็ทำทุกอย่างต่อไปทำความดีตามที่ใจของเธอต้องการจนกว่ามันจะถึงวาระของเธอซึ่งก็ไม่รู้ว่าเมื่อไหร่ผมก็ได้แต่หวังว่ากรรมดีที่เธอได้สร้างเอาไว้ตอนที่มีชีวิตและตอนที่จากไปนั้นจะช่วยทำให้เอลลี่นั้นได้หลุดพ้นและนำดวงวิญญาณของเธอนั้นไปสู่ภพภูมิที่ดีกลายเป็นเอลลี่เทพธิดาผู้เลอโฉมสมดังชื่อของเธอและอาจารย์ก็ทิ้งท้ายกับผมว่ารีบกลับมานะแม่เขาทำข้าวซอยเนื้อของโปรดเอาไว้ให้คือตอนนั้นผมแค่ได้ยินคำว่าข้าวซอยผมอ้วกจะพุ่งอยู่แล้วออกัสสตอรี่สำหรับวันนี้สวัสดีครับ